พรีเซนเตอร์คือแค่ถ่ายโฆษณายิ้มสวยๆถือสินค้าแล้วจบวันนี้เจ๊ไฝขอบอกเลยว่าโลกการตลาดเปลี่ยนไปแล้วค่ะเพราะในยุคที่คนหนึ่งคนสามารถเห็นโฆษณาเป็นร้อยชิ้นในแต่ละวันการจะทำให้คนเห็นแบรนด์อย่างเดียวมันไม่พอแต่สิ่งที่แบรนด์ต้องการมากกว่านั้นก็คือทำยังไงให้คนเชื่อทำยังไงให้คนอยากลองและที่สำคัญทำยังไงให้คนกลับมาซื้อซ้ำและนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ข่าวของหลิงหลิงศิริลักษณ์คองและออมกนภัทรเศรษฐารัตนพงศ์น่าสนใจมากเพราะล่าสุดดูเดย์ดรีมเจ้าของสปาร์เกิลและเลอซาชาประกาศเดินหน้าต่อสัญญาหลิงออมเป็นปีที่2ไม่ใช่แค่เพราะกระแสของทั้งสองคนดีแต่เพราะบริษัทกำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์ trustหรือความไว้วางใจต่อแบรนด์และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือยอดขายสปาร์เกิลและเลอซาชาเติบโตมากกว่า 30% งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าหลิงออมไม่ได้ขายแค่ภาพลักษณ์แต่กำลังขายความเชื่อใจให้กับแบรนด์ด้วยเมื่อก่อนเวลาบริษัทเลือกพรีเซนเตอร์สิ่งที่มองเป็นอันดับต้นๆก็คือดังไหมคนรู้จักเยอะไหมยอดติดตามเท่าไหร่ภาพลักษณ์ดีหรือเปล่าแต่วันนี้สมการมันเปลี่ยนแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะการเห็นโฆษณา1ครั้งไม่ได้แปลว่าคนจะควักเงินซื้อทันทีผู้บริโภคยุคใหม่อาจเห็นโฆษณาวันนี้พรุ่งนี้เห็นรีวิวมะรืนเห็นคนที่ตัวเองติดตามใช้จากนั้นเห็นแฟนคลับพูดถึงแล้วค่อยตัดสินใจว่าน่าลองนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์ trust และเมื่อพรีเซนเตอร์เป็นคนที่ผู้บริโภคมีความผูกพันอยู่แล้วมันจึงไม่ได้หยุดอยู่ที่การมองเห็นแต่กลายเป็นเห็นเชื่ออยากลองซื้อใช้แล้วก็ซื้อซ้ำนี่คือเส้นทางที่แบรนด์ต้องการทีนี้มาถึงคำถามสำคัญและทำไมถึงต้องเป็นหลิงหลิงกับออมตรงนี้บริษัทเองก็พูดชัดนะคะว่าการเลือกพรีเซนเตอร์ไม่ได้ดูเพียงจำนวนผู้ติดตามหรือกระแสความนิยมแต่ต้องดูว่าตัวตนของศิลปินตรงกับตัวตนของแบรนด์หรือไม่และต้องสามารถสร้างความน่าเชื่อถือรวมถึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของกลุ่มเป้าหมายได้จริงสำหรับปีที่ผ่านมาหลิงหลิงคองรับหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้กับสปาร์เกิลขณะที่ออมกนภัทรเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเลอซาชาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งสองคนไม่ได้แค่ปรากฏอยู่ในโฆษณาแต่ยังสร้างกระแสบนโลกออนไลน์เกิดคอนเทนต์เกิดการพูดถึงเกิดการมีส่วนร่วมจากแฟนคลับและที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อจากกระแสไปสู่พฤติกรรมผู้บริโภคได้นี่แหละค่ะจุดที่น่าสนใจมากและอีกคำที่อยากให้ทุกคนจำไว้เลยก็คือ Fandom Economy พูดง่ายๆก็คือเมื่อคนเรารักและสนับสนุนศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบก็พร้อมที่จะสนับสนุนสิ่งที่ศิลปินคนนั้นเลือกใช้หรือเป็นตัวแทนแน่นอนค่ะไม่ใช่ว่าแฟนคลับทุกคนจะซื้อทุกอย่างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบรนด์สามารถเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของคอมมูนิตี้ได้จากเดิมที่แบรนด์เป็นฝ่ายพูดว่าสินค้าของฉันดีนะซื้อสิก็กลายเป็นว่าคนในคอมมูนิตี้พูดถึงแบรนด์ให้กันฟังซึ่งความน่าเชื่อถือมันต่างกันมากเพราะคนหนึ่งเห็นโฆษณาจากบริษัทกับอีกหนึ่งคนเห็นคนที่ตัวเองติดตามพูดถึงหรือใช้สินค้าความรู้สึกมันไม่เหมือนกันค่ะและตรงนี้เองที่พลังของหลิงออมเข้ามามีบทบาทเพราะทั้งสองคนมีแฟนคลับที่ติดตามผลงานและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องดังนั้นแบรนด์ไม่ได้ซื้อแค่พื้นที่โฆษณาแต่กำลังสร้างความสัมพันธ์กับคอมมูนิตี้ของแฟนๆไปพร้อมกันและตรงนี้เจ๊ไฝขอพูดในมุมคนติดตามนะคะบางคนอาจคิดว่าแฟนคลับซื้อครั้งเดียวเพราะศิลปินเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็จบ
แต่ในความเป็นจริงถ้าสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันสามารถกลายเป็นการซื้อซ้ำได้ยกตัวอย่างง่ายๆยาสีฟันแปรงสีฟันผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมสกินแคร์ของพวกนี้ไม่ได้ซื้อครั้งเดียวแล้วเก็บไว้ดูมันต้องใช้ค่ะใช้หมดก็ซื้อใหม่และถ้าคนซื้อครั้งแรกเพราะชอบพรีเซนเตอร์แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าสินค้าตอบโจทย์ก็มีโอกาสกลายเป็นลูกค้าของแบรนด์ในระยะยาวนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคำว่าแบรนด์ทรัสต์ถึงสำคัญมากเพราะพรีเซนเตอร์อาจเป็นประตูบานแรกที่ทำให้แฟนคลับเดินเข้ามารู้จักสินค้าแต่คุณภาพสินค้าและประสบการณ์หลังจากซื้อจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะอยู่ต่อหรือไม่ทีนี้มาถึงตัวเลขที่หลายคนน่าสะดุดตากันมากที่สุดสปาร์เกิลและเลอซาชามียอดขายเติบโตมากกว่า 30% บริษัทระบุว่าในปี 2568 ทั้ง 2 แบรนด์มียอดขายเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักจากปีก่อนหน้าและบริษัทมองว่าการลงทุนด้านแบรนด์รวมถึง Celebrity Led Brand Strategy เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการเติบโตตรงนี้เจ๊ฝ่ายขอเน้นนิดนึงนะคะว่าเราไม่ควรตีความว่ายอดขายทั้งหมดที่เพิ่มขึ้น 30% เกิดจากหลิงออมเพียง 2 คนเพราะยอดขายของแบรนด์มีปัจจัยหลายอย่างทั้งสินค้าการตลาดช่องทางขายราคาโปรโมชั่นและสถานการณ์ตลาดแต่สิ่งที่บริษัทกำลังสื่อก็คือการใช้พรีเซนเตอร์ที่เข้ากับแบรนด์และการสร้างคอนเทนต์ควบคู่กับการสร้างคอมมูนิตี้สามารถช่วยเปลี่ยน awareness ให้กลายเป็น engagement และต่อยอดไปสู่ธุรกิจได้และนั่นคือสิ่งที่ทำให้การต่อสัญญาปีที่ 2 มีความหมายค่ะแบรนด์มองว่าการทำงานร่วมกันแค่ปีเดียวได้ผลปีที่ 2 ก็คือการต่อยอดบริษัทประกาศเดินหน้า Celebrity Led Brand Strategy ต่อในปี 2569 เป้าหมายไม่ใช่เพียงให้คนเห็นแบรนด์มากขึ้นแต่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวจากผู้เห็นผู้สนใจผู้ซื้อผู้ใช้ผู้สนับสนุนผู้บอกต่อและการที่หลิงหลิงยังคงเป็นพรีเซนเตอร์สปาร์เกิลขณะที่ออมยังคงเป็นพรีเซนเตอร์เลอซาชาก็เท่ากับว่าทั้งสองคนจะยังมีบทบาทในการเชื่อมแบรนด์เข้ากับผู้บริโภคต่อไปอีกปีเรียกว่าปีแรกสร้างการรับรู้ส่วนปี 2 กำลังเดินหน้าสร้างความผูกพันและความไว้วางใจดังนั้นข่าวนี้ถ้ามองแค่พาดหัวข่าวหลิงออมต่อสัญญาพรีเซนเตอร์ปีที่ 2 อาจดูเหมือนเป็นข่าวบันเทิงธรรมดาแต่ถ้ามองในมุมธุรกิจนี่คือภาพสะท้อนว่าพลังของศิลปินและแฟนดอมกำลังมีความสำคัญต่อการตลาดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะวันนี้แบรนด์ไม่ได้ต้องการแค่คนดังที่ทำให้คนจำสินค้าได้แต่ต้องการคนที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกเชื่อใจรู้สึกอยากลองและรู้สึกอยากสนับสนุนถ้าชอบข่าวบันเทิงที่เจาะให้ลึกกว่ากระแสอย่าลืมกดติดตามเจ๊ไฝบันเทิงไว้ด้วยนะคะเพราะเรื่องราวของหลิงออมยังมีอะไรให้เจ๊ไฝวิเคราะห์กันอีกเพียบเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ